สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอน6ลิตรนะครับเป็นแกลลอนพลาสติกบรรจุน้ำดื่มนะครับ6ลิตรนะครับผมจะนำตัวแกลลอนนี้กลับมาใช้งานกันอีกครับดีกว่าทิ้งไปครับตัวเนื้อแกลลอนก็ยังทรงคุณภาพดีอยู่ครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอน6ลิตรครับผม